เราทุกคนเติบโตมากับตอนจบที่ว่าแล้วพวกเขาก็ครองรักกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ภาพของเจ้าหญิงในชุดสวยงามที่ตื่นขึ้นมาด้วยจูบแห่งรักแท้หรือรองเท้าแก้วที่นำพาชายหนุ่มมาพบรักแต่นั่นคือภาพที่ถูกฉาบหน้าด้วยน้ำตาลและความสดใสจากดิสนีย์ครับความจริงที่ Just Law กำลังจะเปิดเผยในวันนี้คือด้านมืดที่ถูกฝังไว้ใต้หน้ากระดาษของพี่น้องกริมและชาวแบโรว์มันไม่ใช่เรื่องอ่านเล่นก่อนนอนสำหรับเด็กแต่มันคือบันทึกความโหดร้ายการล้างแค้นและสัญชาตญาณดิบของมนุษย์วันนี้เราจะไปขุดคุยแก่นแท้ของเทพนิยายที่โลกไม่เคยบอกคุณโดยเฉพาะเรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราที่ความจริงแล้วเธอไม่ได้ตื่นขึ้นมาด้วยจูบแต่ตื่นมาท่ามกลางโศกนาฏกรรมที่น่าสยดสยองกว่านั้นหลายเท่าเจ้าหญิงนิทรากับจูบที่ไม่มีอยู่จริงในเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยเจ้าหญิงถูกเข็มปั่นได้ทิ่มนิ้วแล้วหลับไป100 ปีจนกระทั่งเจ้าชายผู้สง่างามฝ่าดงหนามเข้ามาจุมพิษเพื่อปลุกเธอแต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมความตายในคราบของการหลับไหลถึงต้องเกิดขึ้นกับเธอตำนานบอกว่าในงานสมโภชวันประสูติมีนางฟ้าหรือแม่มดตนที่13ที่ไม่ได้รับเชิญเพราะกษัตริย์มีจานทองคำไม่เพียงพอสำหรับทุกคนด้วยความโกรธแค้นที่ถูกลดทอนเกียรติเธอจึงประกาศคำสาปแช่งว่าเมื่อเจ้าหญิงอายุครบ15 ปีเธอจะถูกเข็มปั่นได้ทิ่มนิ้วจนถึงแก่ความตายแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจานทองคำที่หายไปหรอกครับในมิติของลอเข็มปั่นได้คือสัญลักษณ์ของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่และการเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริงคำสาปนี้จึงเปรียบเสมือนความพยายามที่จะหยุดเวลาของเด็กสาวเอาไว้ในวัยที่บริสุทธิ์ที่สุดก่อนที่เธอจะต้องออกไปพบกับความโสมมของโลกภายนอกซึ่งสุดท้ายแล้วปลายเข็มนั้นก็ได้ทำหน้าที่ของมันส่งเธอเข้าสู่ห้วงนิทราที่ไร้กาลเวลาเพื่อรอคอยใครบางคนมาปลุกแต่ใครคนนั้นกลับไม่ได้มาพร้อมกับความอ่อนโยนอย่างที่เราเข้าใจในต้นฉบับดั้งเดิมที่มีชื่อว่า Sun Moon and Talia ของจามบัติสตาบาซิเล่เรื่องราวมันดาร์กกว่านั้นมากครับกษัตริย์ที่มาพบเธอในปราสาทร้างไม่ใช่เจ้าชายรูปงามที่มาพร้อมรักแท้แต่เขาเป็นชายที่มีภรรยาอยู่แล้วเมื่อเขาเห็นเจ้าหญิงนอนสลบสไลด์และไม่สามารถขัดขืนได้แทนที่จะช่วยเหลือเขากลับล่วงเกินเธอในขณะที่เธอยังหลับอยู่แล้วเขาก็เดินจากไปทิ้งให้เธอเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังเจ้าหญิงนิทราไม่ได้ตื่นเพราะจูบครับแต่เธอตื่นขึ้นมาเพราะคลอดลูกทารกฝาแฝดน้อยที่หิวโหยพยายามจะดูดนมแม่แต่ดันไปดูดที่นิ้วของเธอจนเสี้ยนพิษที่ฝังอยู่หลุดออกมาลองจินตนาการดูนะครับตื่นขึ้นมาในที่มืดมิดเพียงลำพังพร้อมกับลูก2 คนที่เกิดจากใครก็ไม่รู้นี่คือฐานความจริงที่ถูกตัดทิ้งไปเพื่อให้กลายเป็นนิยายขายฝันในปัจจุบันเรามาต่อกันที่ซินเดอเรลล่านางเอกผู้แสนดีที่ได้ครองรักกับเจ้าชายภาพที่เราจำได้คือเด็กสาวผู้น่าสงสารที่ถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวกลั่นแกล้งให้ทำงานหนักจนตัวเปื้อนเขม่าเท่าถ่านเธอมีเพียงความหวังลึกๆว่าเวทมนต์จะพาเธอหนีไปจากนรกขุมนี้ได้สักคืนหนึ่งแต่รู้ไหมครับว่าในเวอร์ชั่นดั้งเดิมความกดดันที่เธอได้รับมันมหาศาลกว่านั้นเธอไม่ได้มีนางฟ้าทูลหัวมาเสกฟักทองให้แต่เธอต้องไปอ้อนวอนและร้องไห้เหนือหลุมศพของแม่ตัวเองจนน้ำตาหยดลงบนกิ่งฮาเซลที่เธอกระซิบขอพรพลังแห่งความโศกเศร้านั่นเองที่บันดาลชุดสวยงามและรองเท้าแก้วมาให้เพื่อให้เธอไปปรากฏตัวในงานเต้นรำและมัดใจเจ้าชายได้สำเร็จแต่นี่คือฐานความจริงที่น่าขนลุกครับเมื่อความสวยงามสิ้นสุดลงในเวลาเที่ยงคืนและเจ้าชายเริ่มออกตามหาเจ้าของรองเท้าที่ทิ้งไว้ความปรารถนาจะหลุดพ้นจากความจนของพี่สาวทั้ง2 คนก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่นองไปด้วยเลือดทันที
ในเวอร์ชั่นของพี่น้องกริมพี่สาวทั้งสองคนไม่ได้แค่พยายามยัดเท้าลงไปในรองเท้าแก้วอย่างเปล่าประโยชน์นะครับแต่ด้วยความโลภที่อยากเป็นมเหสีแม่เลี้ยงของพวกเธอถึงกับยื่นมีดให้ลูกสาวคนแรกเฉือนหัวแม่เท้าทิ้งอีกคนปาดส้นเท้าตัวเองออกเพื่อให้ใส่รองเท้าได้พวกเธอเดินออกมาหาเจ้าชายด้วยรอยยิ้มท่ามกลางเลือดที่ไหลนองรองเท้าแก้วเจ้าชายเกือบจะเชื่อแล้วครับถ้าไม่มีนกพิราบเหตุผลที่เขาสามารถระบุตัวซินเดอเรลล่าได้ท่ามกลางเลือดที่นองรองเท้าไม่ใช่แค่เพราะเท้าของเธอใส่ได้พอดีแต่เป็นเพราะนกพิราบมหัศจรรย์ที่สถิตอยู่บนต้นฮาเซลเหนือหลุมศพแม่ของเธอนกพวกนี้ทำหน้าที่เป็นสายตาให้เจ้าชายพวกมันบินไปเกาะที่บ่าของซินเดอเรลล่าและร้องเตือนว่ามี่แหละคือเจ้าสาวตัวจริงที่ไม่มีเลือดเปื้อนรองเท้าและตอนจบของเรื่องพวกมันก็บินไปจิกตาพี่สาวทั้งสองจนบอดสนิทมันคือจุดเชื่อมโยงของเวทมนต์และธรรมชาติที่ตัดสินว่าใครคือผู้ที่คู่ควรในขณะที่พี่สาวทั้งสองคนต้องกลายเป็นคนพิการและตาบอดเพราะความโลภซินเดอเรลล่ากลับเดินเข้าสู่วังด้วยเท้าที่สมบูรณ์แต่นั่นเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยความสยดสยองของสายเลือดเดียวกันนี่คือหัวใจสำคัญที่เทพนิยายดั้งเดิมพยายามจะสอนเรามันคือเรื่องของกฎแห่งกรรมที่โหดร้ายและตรงไปตรงมาไม่มีการให้อภัยมีแต่การชดใช้ด้วยเลือดและอวัยวะเท่านั้นคำถามคือทำไมเรื่องราวที่สยดสยองขนาดนี้ถึงกลายเป็นเรื่องราวที่อ่อนหวานในปัจจุบันในอดีตเทพนิยายมีไว้เพื่อเตือนครับเป็นคำเตือนแก่เด็กๆว่าโลกภายนอกนั้นอันตรายป่ามืดมิดอาจมีหมาป่าปราสาทร้างอาจมีปีศาจในคราบกษัตริย์แต่เมื่อเวลาผ่านไปสังคมเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อวัยเด็กเราเริ่มอยากปกป้องพวกเขาจากความจริงอันโหดร้ายการฟอกขาวหรือการปรับเปลี่ยนเนื้อหาจึงเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามการทำความเข้าใจจุดเชื่อมโยงระหว่างนิทานที่สวยงามกับต้นฉบับที่มืดมิดจะช่วยให้เรามองเห็นสัจธรรมของมนุษย์ได้มากขึ้นครับว่าภายใต้หน้ากากของความดีงามมักมีความปรารถนาที่รุนแรงซ่อนอยู่เสมอสุดท้ายแล้วไม่ว่าเจ้าหญิงจะตื่นมาด้วยจูบหรือตื่นมาท่ามกลางความปวดร้าวสิ่งที่ Just Law อยากให้ทุกคนได้รับไปคือความเข้าใจในธรรมชาติของเรื่องเล่านิยายอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อรากเหง้าของมันจะทำให้คุณอ่านนิทานเล่มเดิมด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปประวัติศาสตร์อาจจะบอกเราด้วยความโหดร้ายแต่ความจริงอาจจะบอกเราว่าชีวิตจริงไม่มีใครมาช่วยเราได้ตลอดเวลาเหมือนในเทพนิยายที่เราเคยฝันถึงสำหรับคุณล่ะครับหลังจากฟังเรื่องนี้จบคุณยังอยากให้ใครมาจุงพิษตอนที่หลับอยู่ไหมหรือนิทานเรื่องไหนที่คุณอยากให้เราขุดลึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่อีกถ้าชอบลอสายดาร์กที่กระทบเปลือกความจริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Just Law ไว้แล้วมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยครับว่าเรื่องไหนที่คุณฟังแล้วขนลุกที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้ากับตำนานที่รอการเปิดเผยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ